ดีครับอยู่กับชแนลวิกเรียไทยแลนด์นะครับผมนี่เราจะไปไหนญี่ปุ่นร้านอะไรกันหาอะไรกินนะพิซซ่าปิดโซนอาหารละมั้งแล้วอาหารดื่มแล้วเดี๋ยวต้องไปกินแมคโดนัลด์ไปเอาการเข้าไปขึ้นกิจกรรมนั้นนะไม่อะมันมีพวกไอติมอ่ะอยากกินแน่สัตว์เซเว่นไปนี้แน่นอนเลยมาไปแมคโดนัลด์แล้วก็ไปซื้อของกันมาครับผมนมไปเราไปเจอบนเครื่องบินครับเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมอยู่วัดแล้วนาริตะครับบันไดอีคันนะไปเดินไปเดี๋ยวผมไปเพื่อนไปดิไปดูนี่กันไปเดินให้ทั่วฮะสุสานโอ้เหรียญเต็มเลยเห็นปะโอ้ด้วยฟังฝั่งนี้ก็มีเยอะเลยเนี่ยเหมือนจะเป็นตังนะตังเย็นอะเล็กนะฝั่งนู้นเป็นเต่ามีปลาคาร์ฟฝั่งนู้นนะโอ้โหนับไปกี่คันหนึ่ง10 設備を十分に活用ください。石の階段はとても滑りやすくなっております。おわ段率確実にお登りください。ไอ้เขาให้ดูเหรอดมได้ค่อยเอาอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาไปデパートじゃなくてあれインドเฮ้ยลมอย่างนี้นะรูปข้างในเขามีอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันข้างในกดนี้ อะไร
กดให้ห มึง น่อ ก็ ย โทษมึงเป็นแล้วนักหนายังไม่ทอดไม่ได้ กดดิกดให้กูก่อนแป๊บนึงโว้ยเอ้ยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเนววิกตอเรียนี่เป็นวันที่2ครับที่ญี่ปุ่นโอ้ยอากาศหนาวอ่ะอยากให้ดูสถานน้ำอากาศเย็นมากครับผมที่ผมยืนอยู่นี้เป็นท้ายเรือนะครับผมท้ายเรือโอ้ยเขาเรียกทะเลสาบเลยวะทะเลสาบเลยนะทะเลสาบเลยถ่ายไว้ถ่ายไว้โอ้โหอากาศเย็นนี่เป็นเรือโจรสลัดลูฟี่ โอ้ยมือสั่นนะลุงพงนะเดี๋ยวต้องไปถามไกด์นะทะเลสาบอะไรลุงเองยังมือสั่นเลยฮะจับเลยไม่ได้อยู่หลังข่าวนู่นแหละตรงนู้นดีกว่า Life-saving appliances are equipped using a refined link. Please remove the chloroform from place. Thank you. ตัวสลัด เขาโผล่แล้วเดี๋ยวให้มันถอยมาหน่อยซูมดิซูมอ่ะขยายอ่ะภาพอะไรขยายตรงนี้เย็นรถหมาพัดมาเนาะ ไม่ลมทะเลนั่นแหละเป็นยัง โอ้ โอ้จะล่วง เกือบเยอะมือไปไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ฝั่งนะเดี๋ยวตอนนี้ปิดก่อนหนาวมากนี่เราลงมาจากเรือแล้วครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าอ๋อเย่หนาวคักเพ
ยิน เชิญดีครับคุณนิวนะครับนิวนะครับนิวนะครับ 정우 어디 갔어? 정우야! 야, 진정아! 혼자서 다녀, 이리 와. 진정해! 서แดง 고맙습니다. 네. 세트 드신가요? เสาแดงสวัสดีครับ อยู่กันที่หมู่บ้านน้ำใสนะครับ ติดกับภูเขาฟูจินะครับผม ก็น้ำก็ใสเลยเห็นปลาเลย นี่ มาคาบปลาเลยอยู่นี่หมดเลย มีปลาแซลมอน เย็น อยากสะพายปลาวันใส่เห็นตัวปลาเลยเดี๋ยวตัวมันตอนนี้เราก็ไปซื้อขนมมากินนะครับผม ขนมแล้วลูกไส้ถั่ว อร่อย น้ำใสก็ใสจริงๆอ่ะนี่เลยโอ้นี่เยอะเลยโอ้โหโอ้โหเอาละครับตอนนี้เราได้มาอยู่บนภูเขาฟูจิแล้ว โอ้อากาศเย็นมากดูน้ำแข็งนะฮะเนี่ย เนี่ยเออโอ้ลื่นมากค่อนข้างเย็นนะครับผมโอ้ตอนนี้อยู่ติดเขาฟูจิไม่ติดเขาอะไรอยู่บนโอ้เย็นเย็นเย็นโอ้โอ้ดีมากใครขึ้นแล้วบ้างนะติดลบนะติดลบเอาตรงไหนครับอาจารย์
มันเอาน้ำแข็งออกมาได้เลยดูเนี่ยเฮ้ต้องปั้นก่อน เอาสักไหนดีมั้ง หลวงพี่เล่นทั้งก้อนเลย โอ้ยอด ถึงก่อนแล้ว ไม่ขอนะ นะส่งเข้าหน่อย ดูก้อนใหญ่ติดใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะคว้างนะดู โอ้ย เย็นมาก